และก็ถ้าต่อไปมีผู้เดือดร้อนข้าพเจ้าจะประสานงานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อช่วยเหลือในเรื่องอาหารการกินและยาข้าพเจ้าเองยินดีเสมอที่จะช่วยพี่น้องประชาชนให้โอกาสกับผู้ที่ยังไม่ได้รับของแจกมาได้รับของแจกเช่นเดียว